ก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจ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 คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืมเธอนั้นยังมีใจให้กับเขาทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่าแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามาฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไรแม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจในแววตาของเธอบอกอย่างนั้นฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจฉันไม่แค่ผ่านมาวันที่ใจเธอเจ็บเธอก็ดึงฉันมาให้เธอนั้นใช้เป็นทางผ่านขอบคุณครับ